นานมาแล้วมีเมืองหนึ่งที่มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลในเมืองแห่งนี้มีผู้คนอาศัยอยู่มากมายและต่างก็มีความสุขเพราะเจ้าเมืองนั้นดูแลผู้คนให้อยู่เย็นเป็นสุขด้วยดีเสมอมาเมืองนี้มีชื่อว่าสุวรรณมาศนครชาวเมืองทั่วไปต่างชื่นชมในพระบารมีของท่านเจ้าเมืองที่มีชื่อว่าท้าวสุวรรณจักรและท้าวสุวรรณจักรนั้นมีพระโอรสอยู่สองพระองค์พระโอรสคนโตมีชื่อว่าสุวรรณราชส่วนคนน้องมีชื่อว่าสุวรรณโชติทั้งสองคนพี่น้องต่างรักใคร่กันดีและมีอายุที่ไล่เลี่ยกันสุวรรณราชนั้นอายุใกล้จะเข้าวัยเบญจเพสแล้วและทางโหรหลวงได้ทำนายว่าเขาจะต้องประสบกับเคราะห์กรรมร้ายแรงจนถึงขั้นต้องระหกระเหินไปไกลจากพระราชวังแต่สุดท้ายแล้วก็จะได้กลับมาอีกครั้งและจะเป็นพระราชาที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้าท้าวสุวรรณจักรเมื่อได้ฟังโหรหลวงทำนายดังนั้นก็รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักและพยายามหาทางป้องกันในทุกรูปแบบแต่สุวรรณราชนั้นไม่ได้คิดมากเพราะเขาคิดว่าก็เป็นเพียงแค่คำทำนายและมองไม่เห็นสาเหตุว่าจะมีอะไรทำให้เขาต้องเร่ร่อนไปไกลจากวังเขาได้แต่ปลอบใจพ่อและน้องชายว่าอย่าได้คิดมากคำทำนายก็คือคำทำนายถ้าคิดมากไปจะทำให้เป็นทุกข์เสียเปล่าๆและเมื่อเวลาผ่านไปจนสุวรรณราชนั้นอายุล่วงเลยวัยเบญจเพสไปนานแล้วแต่ก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นตามที่โหรหลวงทำนายเอาไว้ทุกคนก็ดูจะสบายใจขึ้นและใช้ชีวิตกันตามปกติไกลออกไปทางทิศตะวันออกของสุวรรณมาศนครนั้นยังมีเมืองเล็กๆอยู่อีก2เมืองคือเมืองปทุมมาศและเมืองจันทเศรษฐ์ทั้ง3เมืองนั้นต่างก็เป็นเมืองพี่เมืองน้องกันแต่ด้วยเมืองปทุมมาศและเมืองจันทเศรษฐ์เป็นเมืองที่ไม่ได้ใหญ่โตเท่ากับสุวรรณมาศนครทำให้ทั้ง2เมืองต่างยกย่องให้สุวรรณมาศนครเป็นเมืองพี่และคอยส่งเครื่องบรรณาการต่างๆไปให้อยู่เสมอเพื่อแสดงความจงรักภักดีและผูกมิตรไมตรีเมืองปทุมมาศนั้นมีพระธิดาที่มีรูปโฉมงดงามยิ่งนักเธอเป็นที่หมายปองของบรรดาเจ้าชายจากทั้งเมืองใกล้และเมืองไกลรวมทั้งเจ้าชายจากเมืองจันทเศรษฐ์และสุวรรณมาศนครด้วยเช่นกันสุวรรณโชตินั้นได้หลงรักพระธิดาปทุมวดีตั้งแต่ครั้งยังวัยเยาว์แล้วเพราะทั้ง3พระองค์คือสุวรรณราชสุวรรณโชติและปทุมวดีต่างก็เป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่ยังเด็กทั้งสุวรรณราชและสุวรรณโชติต่างก็รู้ดีในความเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองของพระธิดาปทุมวดีแต่ทั้งสองก็ยังคงรักใคร่ในตัวเธอโดยเฉพาะสุวรรณโชตินั้นจากความรักในครั้งวัยเด็กพอเติบโตขึ้นเขาก็หลงรักพระธิดาปทุมวดีอยู่เช่นเดิมแต่พระธิดาปทุมวดีกลับไปหลงรักพี่ชายของเขาและพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ครอบครองหัวใจของสุวรรณราชสุวรรณราชนั้นรู้อยู่แก่ใจว่าพระธิดาปทุมวดีรักใคร่ในตัวเขาแต่เขาก็ไม่สามารถตอบรับความรักนั้นได้เพราะเขารู้สึกกับพระธิดาปทุมวดีแค่เพียงน้องสาวและเขาก็พยายามโน้มน้าวใจให้พระธิดาปทุมวดีนั้นได้เห็นถึงความรักที่น้องชายของเขาได้มอบให้แต่ปทุมวดีกลับไม่สนใจและมุ่งมั่นที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้แต่งงานกับเขาเพราะเธอต้องการที่จะขึ้นเป็นพระมเหสีของเมืองใหญ่อย่างสุวรรณมาศนครนั่นเองหลังจากที่ทำทุกทางแล้วแต่สุวรรณราชก็ไม่เคยคิดจะรักเธอเลยปทุมวดีเลยตัดสินใจให้แม่หมอในวังของเธอนั้นทำเสน่ห์เพื่อให้สุวรรณราชหลงรักแต่ก่อนที่เหตุการณ์เลวร้ายจะเกิดขึ้นสุวรรณโชติที่คอยตามดูพฤติกรรมของปทุมวดีอยู่นั้นก็ได้เข้าไปทำลายพิธีทำเสน่ห์ของแม่หมอและเตือนสติปทุมวดีแต่เธอก็ไม่สนใจจะรับฟังทั้งยังด่าทอสุวรรณโชติด้วยถ้อยคำรุนแรงพร้อมกับหยามน้ำใจอีกด้วยว่าต่อให้ผู้ชายในโลกนี้เหลือแต่สุวรรณโชติเพียงคนเดียวเธอก็จะไม่เหลียวแลสุวรรณโชติได้แต่ยืนนิ่งอึ้งและเริ่มเห็นท่าแท้ของพระธิดาปทุมวดี
ว่าภายใต้ใบหน้าและรูปร่างที่งดงามนั้นมีแต่ความชั่วร้ายและไม่มีความรักให้แก่ใครเลยแม้แต่กับพี่ชายของเขาที่เธอบอกย้ำอยู่ตลอดว่ารักแต่ใจจริงแล้วเธอแค่อยากจะพาตัวเองขึ้นไปเป็นพระมเหสีของเมืองใหญ่อย่างสุวรรณมาศนครก็เท่านั้นเองหลายวันต่อมาพระธิดาปทุมวดีได้เดินทางมาที่สุวรรณมาศนครและได้แอบพาแม่หมอมาด้วยเธอตั้งใจจะมาหาลู่ทางเพื่อเอาชนะใจของสุวรรณราชให้ได้แต่สุวรรณราชที่รู้เรื่องจากสุวรรณโชติทั้งหมดแล้วก็ได้บอกไปด้วยถ้อยคำที่ดีว่าให้ปทุมวดีกลับบ้านเมืองของเธอไปเสียและเขาจะลืมในสิ่งที่เธอได้คิดร้ายกับเขาส่วนความสัมพันธ์นั้นก็จะยังคบหากันฉันพี่น้องต่อไปเมื่อพระธิดาปทุมวดีได้ยินคำพูดจากสุวรรณราชอย่างนั้นก็ทำให้เธอโกรธจนสุดขีดพร้อมกับสั่งให้แม่หมอที่ติดตามมาด้วยทำพิธีสาปแช่งสุวรรณราชทันทีแม่หมอสาปให้เจ้าพี่สุวรรณราชกลายเป็นคางคกไปเลยในเมื่อน้องไม่ได้ตัวเจ้าพี่ก็อย่าให้มีหญิงใดได้ตัวเจ้าพี่ไปเช่นกันเมื่อปทุมวดีพูดจบก็เดินหนีไปทันทีพร้อมๆกับที่แม่หมอคนนั้นได้ดึงเอาหนังคางคกออกมาร่ายมนต์ดำใส่ลงไปหลังจากนั้นนางก็ขว้างหนังคางคกใส่ร่างของสุวรรณราชทำให้ร่างของเขากลายเป็นคางคกกระโดดไปกระโดดมาอยู่ในตำหนักนั้นเมื่อแม่หมอเดินออกไปก็สวนทางกับสุวรรณโชติที่เดินเข้ามาพอดีสุวรรณโชติรู้สึกแปลกใจมากที่เห็นปทุมวดีรีบร้อนเสด็จกลับและมีแม่หมอเดินออกจากตำหนักของพี่ชายเป็นคนสุดท้ายด้วยท่าทางที่มีพิรุธเขายืนมองจนปทุมวดีและแม่หมอเดินพ้นไปแล้วก็ได้เดินเข้าไปในตำหนักแต่กลับไม่เห็นสุวรรณราชอยู่ในห้องรับรองเขาเห็นแค่คางคกตัวใหญ่ที่มีผิวตะปุ่มตะป่ำและคางคกตัวนั้นก็นั่งจ้องมองเขาอยู่สุวรรณโชติเดินตามหาพี่ชายไปทั่ววังแต่ก็ไม่พบและสุวรรณราชที่อยู่ในร่างคางคกก็ได้กระโดดออกมานอกตำหนักด้วยความเร็วเพื่อที่จะติดตามปทุมวดีไปให้ทันเพราะเขาคิดว่าคงมีแต่แม่หมอคนนั้นที่จะทำให้เขาได้กลับมาเป็นคนอีกครั้งหนึ่งคางคกตัวใหญ่กระโดดมาได้สักระยะหนึ่งก็เห็นเกวียนของทหารที่เตรียมจะออกเดินทางไปนอกเมืองเขาจึงกระโดดขึ้นไปแอบอยู่บนเกวียนนั้นและซุกตัวอยู่ในร่องไม้ที่แตกออกจนกระทั่งเกวียนเริ่มเคลื่อนออกไปนอกวังสุวรรณราชในร่างคางคกซุกตัวอยู่ในเกวียนจนกระทั่งเช้าจนเมื่อสายแล้วและมีแสงแดดส่องจ้าทำให้เขารู้สึกแสบผิวกายเขาจึงออกมาจากร่องไม้แตกนั้นและกระโดดลงไปบนพื้นดินโอ๊ยเมื่อคางคกตัวใหญ่กระแทกกับพื้นดินมันก็ได้ส่งเสียงร้องออกมาจนทหารที่ขับเกวียนอยู่นั้นหันมามองตามเสียงร้องด้วยความงุนงงเพราะทหารที่ขับเกวียนอยู่นั้นมั่นใจว่าได้ยินเสียงร้องของมนุษย์อย่างแน่นอนแต่ทั่วบริเวณที่เขาจอดเกวียนอยู่และสอดสายสายตามองดูก็เห็นเพียงแค่คางคกตัวใหญ่ตัวหนึ่งที่นั่งนิ่งจ้องมองเขม็งด้วยลูกตาปนๆทหารคนนั้นส่ายหัวแล้วรีบขับเกวียนต่อไปส่วนสุวรรณราชนั้นก็เพิ่งรู้ว่าตัวเองที่อยู่ในร่างของคางคกยังสามารถพูดได้เหมือนกับคนทั่วไปสุวรรณราชคิดหาหนทางที่จะให้ตัวเขานั้นได้กลับคืนร่างอีกครั้งและเขาก็รู้สึกดีใจที่รู้ว่าตัวเองยังคงพูดได้เพราะเขายังคงมีโอกาสที่จะเล่าเรื่องราวให้ผู้อื่นได้ฟังสุวรรณราชจึงคิดถึงน้องชายขึ้นมาถ้าน้องชายของเขาได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วเขาเชื่อว่าสุวรรณโชตินั้นจะต้องช่วยเขาได้อย่างแน่นอนสุวรรณราชในร่างคางคกตัวใหญ่หันมองไปรอบตัวและกระโดดไปตามทางที่คิดว่าน่าจะเป็นทางกลับไปยังสุวรรณมาศนครแต่เพราะเขาได้กลายเป็นคางคกจึงทำให้ระยะทางที่จะกลับไปยังเมืองของตัวเองนั้นมันดูไกลจนเขาเกือบจะถอดใจแต่เมื่อคิดถึงน้องชายและพ่อเขาจึงอดทนกระโดดต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งเที่ยงวันที่มีแสงแดดร้อนจัดสุวรรณราชในร่างคางคกก็ไม่สามารถกระโดดไปตามเส้นทางดินสายเล็กๆนั้นได้แล้วเพราะมันทั้งร้อน
ทั้งเหนื่อยและเขาก็หิวมากด้วย เขาเลยกระโดดเข้าไปหลบอยู่ในกอหญ้ารกเพื่อพักเหนื่อยสุวรรณราชในร่างคางคกพลอยหลับไปด้วยความเหนื่อยล้าแล้วเขาก็ต้องสะดุ้งตกใจตื่นเมื่อได้ยินเสียงแปลกๆดังอยู่ใกล้ๆคางคกตัวใหญ่ลืมตาขึ้นมองเห็นเป็นสุนัขตัวโตที่ยืนค้ำหัวอยู่เจ้าสุนัขตัวนั้นแยกเขี้ยวคำรามและขาหน้าของมันก็กำลังยกขึ้นเพื่อจะตะปบเจ้าคางคกคงเป็นเพราะสุวรรณราชอยู่ในร่างคางคกตัวใหญ่ทำให้เจ้าสุนัขตัวนั้นสนใจและอยากจะตะปบเล่นคางคกผิวเนื้อขรุขระเริ่มเห็นถึงความไม่ปลอดภัยมันจึงจ้องมองไปที่เจ้าสุนัขต่างฝ่ายต่างจดจ้องกันอยู่อย่างนั้นและเจ้าสุนัขก็ได้ใช้เท้าตะปบเข้าที่ขาของคางคกสุวรรณราชร้องโอยด้วยความเจ็บปวดเพราะกรงเล็บของเจ้าสุนัขตัวนั้นทำให้เขาได้แผลที่ตรงโคนขาจนเลือดไหลซึมออกมาคางคกตัวใหญ่รีบถอยหลังและซุกตัวเข้าไปในกอหญ้าลึกเจ้าสุนัขตัวนั้นก็พยายามแหย่ขาตามเข้ามาเพื่อที่จะควานหาตัวให้ได้และเมื่อกรงเล็บนั้นเกือบจะถึงตัวเขาแล้วเขาก็ได้ตวาดออกไปหยุดนะไปให้พ้นด้วยน้ำเสียงของมนุษย์ที่ตวาดดังออกมานั้นทำให้เจ้าสุนัขตกใจและยืนนิ่งขึงอยู่กับที่คางคกตัวใหญ่เลยรีบแทรกตัวผ่านกอหญ้าและหลุดไปอยู่อีกฟากหนึ่งมันรีบกระโดดหนีไปด้วยความทุลักทุเลเพราะขาด้านหลังนั้นได้รับบาดเจ็บและเลือดก็ยังไหลอยู่สุวรรณราชนั้นเริ่มรู้สึกเจ็บชาที่โคนขาแต่เขาก็ยังกระเสือกกระสนกระโดดไปข้างหน้าอย่างไร้ทิศทางเขาพยายามทำให้ตัวเองมีสติไม่คิดฟุ้งซ่านและคอยระมัดระวังตัวให้รอดพ้นจากงูหรือสัตว์อื่นๆที่จะมาทำร้ายคางคกได้